อะไรที่เราเชื่อความเชื่อนั้นจะมีผลส่วนอะไรที่เราไม่เชื่อมันก็จะไม่มีผลหากสมมุตินะครับว่าจักระคือสิ่งที่มีอยู่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้วมนุษย์แต่ละคนจะมีความเข้มข้นของจักระแต่ละจุดแตกต่างกันไปครับนั่นหมายความว่าหากมิติชีวิตของเรามีอยู่7มิติเราจะต้องบริหารจักระทั้ง7ให้สมดุลหรือใช้งานได้เพราะถ้าหากตัวใดตัวหนึ่งผิดปกติเราก็จะเสียสมดุลนั่นเอง ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkk ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงจักระครับผมเชื่อครับหากคุณผู้ฟังเคยศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการยกระดับกายภาพ power vs force คำว่าจักระจะเป็นคำที่ท่านเคยได้ยินมาบ้างผมเองก็มีโอกาสได้แตะเรื่องของจักระแบบผิวเผินครับในหนังสือ Becoming Supernatural ของดรโจนะครับทำไมสิ่งนี้ถึงน่าสนใจและนี่อาจจะเป็นคลิปแรกที่เราพูดถึงจักระแบบจริงๆจังๆนะครับจะเกี่ยวข้องกับทฤษฎีการยกระดับจิตวิญญาณก่อนอื่นเลยครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จับต้องไม่ได้เลยดังนั้นคุณผู้ฟังเชื่อในเรื่องจักระไหมครับท่านจะเชื่อหรือยังไม่เชื่อก็ได้ครับและผมก็ไม่แนะนำให้เชื่อเพียงเพราะว่าตัวผมเป็นคนพูดหรือเอามาเผยแพร่ขอให้ลองได้สัมผัสดูอะไรที่เราเชื่อความเชื่อนั้นจะมีผลส่วนอะไรที่เราไม่เชื่อมันก็จะไม่มีผลมันก็เท่านั้นเองครับทีนี้ในเรื่องของจักระผมจะเล่าถึงสิ่งที่ผมทำในทุกวันนี้อย่างหนึ่งแล้วกันครับผมจะมีกิจวัตรอย่างหนึ่งในการกลับมาเชื่อมกับโลกจิตวิญญาณของตัวเองซึ่งทุกวันนี้จะมีเรื่องของจักระเข้ามาเกี่ยวข้องครับและเชื่อไปอย่างยิ่งหากคุณผู้ฟังสามารถเอามาปรับใช้กับตัวเองและค้นพบแนวทางที่เหมาะสมชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมเลยและมีหลายคนนำวิธีนี้ไปใช้นะครับเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับย้ำอีกครั้งนี่คือทฤษฎีที่เราจะพูดถึงจักระครับและในระหว่างคลิปเดี๋ยวผมจะมีโอกาสให้คุณผู้ฟังได้สัมผัสผมจะมีกระบวนการบางอย่างและขอให้ทุกท่านเชื่อใจในกระบวนการได้เลยครับตัวผมในตอนนี้คือคนที่กำลังปรารถนาดีกับท่านให้ท่านได้ยกระดับทั้งชีวิตในโลกกายภาพและในโลกจิตวิญญาณของท่านเองและก่อนที่เราจะเข้าใจเราต้องเข้าใจความหมายก่อนครับจักระมีรากฐานมาจากปรัชญาและจิตวิทยาในอินเดียโบราณครับคำว่าจักระในภาษาสันสกฤตแปลว่าวงล้อหรือวงหมุนจะคิดภาพเป็นลูกแก้วที่หมุนอยู่ก็ได้ครับเป็นสัญลักษณ์ของจุดพลังงานในร่างกายมนุษย์ที่มีลักษณะเป็นศูนย์รวมพลังงานที่หมุนเวียนดังนั้นจักระจึงหมายถึงศูนย์พลังงานที่ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างร่างกายระหว่างกายละเอียดและกายทิพย์ครับซึ่งกายทิพย์ก็คือจิตวิญญาณนั่นเองในแต่ละจุดจักระจะควบคุมพลังงานเฉพาะส่วนตรงนี้น่าสนใจมากหากสมมุตินะครับว่าจักระคือสิ่งที่มีอยู่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้วมนุษย์แต่ละคน
จะมีความเข้มข้นของจักระแต่ละจุดแตกต่างกันไปครับยกตัวอย่างเช่นหากคนคนหนึ่งเป็นคนที่โหยหาความมั่นคงไม่ต้องการความหวือหวาอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายอยากจะมีชีวิตที่มั่นคงมีครอบครัวที่ดีและเขาต้องการแบบนี้มากที่สุดเหนือความต้องการด้านอื่นๆมันจะมีความเป็นไปได้ครับว่าจักระบางตัวเข้มข้นกว่าจักระตัวอื่นๆเขาเลยต้องการสิ่งนั้นในขณะที่บางคนครับไม่ต้องการความร่ำรวยไม่ต้องการอำนาจแต่ต้องการปลีกวิเวกไปเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณและต้องการที่จะบรรลุความจริงบางอย่างเขาไม่สนใจชื่อเสียงไม่สนใจสถานะไม่สนใจความหรูหราคนประเภทนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่าจักระบางตัวของเขาสูงกว่าตัวอื่นๆและทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังจะได้ค้นหาจักระที่เป็นตัวท่านจริงๆดังนั้นเรามาเริ่ม4ระดับของคุณภาพจักระในตัวเราก่อนผมอยากให้ทุกท่านดูเฟรมเวิร์กนี้ครับจักระแต่ละตัวของเราจะมีอยู่7ตัวครับเริ่มมาแล้วนะครับทั้ง7ตัวนี้ผมจะใช้ชื่อทั้งสากลและก็ชื่อในทางสันสกฤตเรามาเริ่มที่ตัวแรกครับตัวแรกก็คือรูทจักระหรือจักระรากนะครับมีชื่อว่ามูลาธาระตัวที่2ก็คือไซคลจักระหรือชื่อสันสกฤตก็คือสวาทิสถานจักระตัวที่3ครับอยู่บริเวณสะดือมีชื่อสากลว่าโซลาร์เพล็กซัสมีชื่อทางสันสกฤตว่ามณีปุระอยู่ตรงสะดือนั่นเองสูงขึ้นมาหน่อยก็คือจักระหัวใจครับชื่อสันสกฤตก็คืออนาหตะสูงขึ้นมาอีกคือจักระคอมีชื่อว่าโทรจักระหรือโทรจักระชื่อสันสกฤตก็คือวิสุทธิหรือวิสุทธะจักระสูงขึ้นมาอีกหน่อยครับเรียกว่า third eye จักระตาที่3มีชื่อว่าอาชญาสูงสุดครับก็คือจักระมงกุฎสหัสระซึ่งแต่ละตัวจะมีรูปแบบแตกต่างกันไปมีความเข้มข้นในบริบททางกายภาพแตกต่างกันไปจักระทั้ง7ตัวอยู่ในตัวเราครับสมมุตินะครับว่าคุณผู้ฟังเชื่อว่าจักระมีจริงๆเรามาสมมติกันแบบนี้ก่อนจักระทั้ง7ตัวนั้นจะมีคุณภาพแตกต่างกันไปครับโดยคุณภาพเหล่านั้นจะมีอยู่4ระดับแรกก็คือผิดปกติระดับที่2คือใช้งานได้ระดับที่3คือสมดุลและระดับที่4ก็คือตื่นตัวครับจักระบางตัวของเราครับอาจจะใช้งานได้บางตัวอาจจะมีความสมดุลบางตัวอาจจะตื่นตัวมากเลยในขณะที่บางตัวผิดปกตินั่นหมายความว่าหากมิติชีวิตของเรามีอยู่7มิติเราจะต้องบริหารจักระทั้ง7ให้สมดุลหรือใช้งานได้เพราะถ้าหากตัวใดตัวหนึ่งผิดปกติเราก็จะเสียสมดุลนั่นเองอันนี้คือทฤษฎีแรกครับทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วจักระแต่ละตัวหากจะต้องอธิบายขยายความแต่ละตัวเขาต้องการอะไรแล้วมันมีอิทธิพลอย่างไรกับชีวิตของเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับผมขอให้คุณผู้ฟังสัมผัสถึงจักระภายในตัวเองนะครับจักระตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือมูลาธาระหรือจักระรากจักระตัวนี้อยู่ระหว่างอวัยวะเพศและก้นกกของท่านขอให้คุณผู้ฟังครับลองให้จิตใจของท่านกลับไปเชื่อมโยงณบริเวณนั้นให้มากที่สุดครับและเมื่อผมนับ5 ถึง 1ความรู้สึกในการเชื่อมต่อกับจักระรากซึ่งอยู่ระหว่างอวัยวะเพศและก้นกกของท่านจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีก5 4รับรู้ถึงความรู้สึกที่กระจุกตัวรวมอยู่ในบริเวณจักระราก3 2 1สัมผัสไว้ครับทุกท่านตอนนี้ผมก็ทำไปด้วยนะครับเอาล่ะครับคลายสภาวะได้เลยหายใจเข้าลึกๆครับผมจะมาอธิบายขยายความเรื่องของจักระรากก่อนจักระรากครับแน่นอนมีชื่อภาษาอังกฤษก็คือ root อยู่เป็นพื้นฐานมากที่สุดอยู่ต่ำที่สุดเทียบจาก
กระอื่นๆนะครับจักระรากคือจักระที่เป็นตัวแทนของความมั่นคงทางกายภาพครับเขาถึงชื่อว่ามูลฐานะนั่นเองจักระตัวนี้จะโดดเด่นมากในวันจันทร์ครับตรงนี้จะมีเรื่องการบริหารจักระใน1สัปดาห์ด้วยนะครับซึ่งน่าสนใจมากแต่เริ่มแบบนี้แล้วกันครับจักระรากความต้องการของเขาคือต้องการความมั่นคงไม่ชอบความหวือหวาไม่ชอบความตื่นเต้นการที่จะทำให้จักระตัวนี้ตื่นตัวหรืออยู่ในจุดที่สมดุลก็คือให้ความมั่นคงให้ความเป็นระเบียบกับเขาเดี๋ยวผมจะสอดแทรกวิธีการที่ผมใช้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านเห็นตัวอย่างและทำได้ง่ายๆอย่างวันจันทร์ครับหนังสือเล่มนี้ครับคุณชัยธุบาลีได้กล่าวเอาไว้ว่าวันจันทร์จะเป็นวันที่จักระรากเข้มข้นมากที่สุดดังนั้นสำหรับวันจันทร์หรือวันที่คุณผู้ฟังอยากจะพัฒนาจักระรากของตัวเองไม่ต้องอิงตามวันก็ได้นะครับพยายามจัดระเบียบตัวเองจัดระเบียบบ้านจัดระเบียบเครื่องแต่งกายการทำงานบ้านเป็นอะไรที่จักระรากชอบมากเพราะมันคือการจัดระเบียบคนที่มีจักระรากเข้มข้นครับจะเป็นคนชอบความมั่นคงไม่ชอบความหวือหวาแน่นอนว่าหากเราเข้มข้นแค่จักระรากแต่จักระตัวอื่นๆพังเราก็จะกลายเป็นจอมเผด็จการที่หัวโบราณนั่นเองมันต้องจัดสมดุลครับทีนี้คุณผู้ฟังได้เข้าใจการทำงานของจักระรากแล้วนะครับผมจะอธิบายตามบุคลิกภาพที่เกิดขึ้นสมมุติว่าคุณผู้ฟังเป็นคนที่จักระรากเข้มข้นมากเลยนี่คือนิสัยของคุณครับผู้สร้างถูกนำทางโดยศูนย์กลางทางชีวภาพและสัญชาตญาณซึ่งอยู่ภายในจักระรากพวกเขาเป็นตัวแทนของภูมิปัญญาแห่งโลกกายภาพและโครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างลงตัวผู้สร้างรักอะไรก็ตามที่ต้องทำเป็นกิจวัตรครับคนที่จักระรากเข้มข้นนะครับจะรู้สึกแย่มากหากกิจวัตรของเขาหรือตารางเวลาของเขาถูกแทรกโดยที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนดังนั้นเขาจึงชอบที่จะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเป็นเวลานานพวกเขามีลักษณะของความฉลาดจริงจังแต่พวกเขาก็อาจจะดูแข็งทื่อแล้วกันครับใช้คำนี้และชอบหนีความเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดขึ้นอันนี้คือจักระรากทีนี้รายละเอียดของจักระรากก็คืออยู่ในตำแหน่งด้านในฝีเย็บเล็กน้อยก็คือระหว่างอวัยวะเพศแล้วก็ก้นกกนั่นเองครับธาตุของจักระตัวนี้ก็คือธาตุดินสีที่เกี่ยวข้องก็คือสีแดงวันในสัปดาห์ก็คือวันจันทร์ย้ำอีกครั้งนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องฟิกวันก็ได้แต่ถ้าทำได้มันจะมีผลดีมากกว่านั่นเองซึ่งมุมมองทางจิตวิทยาก็จะเกี่ยวข้องกับการมุ่งเน้นในสัญชาตญาณการดำรงอยู่ในทางโลกความมั่นคงและการยึดติดและตรงนี้น่าสนใจครับจักระ3ตัวแรกจะยึดโยงอยู่กับโลกกายภาพจักระ2ตัวต่อมาจะยึดโยงอยู่กับโลกทางอารมณ์ครับและจักระ2ตัวสุดท้ายจะยึดโยงอยู่กับโลกทางจิตวิญญาณเดี๋ยวทุกท่านจะเข้าใจครับเรามาที่จักระตัวที่2แซครัลจักระครับสวาธิสถานตำแหน่งของจักระตัวนี้อยู่ระหว่างฐานของกระดูกสันหลังระดับกระดูกก้นกบพูดง่ายๆก็คืออยู่ใต้สะดือ2นิ้วนั่นเองครับธาตุก็คือธาตุน้ำสีที่เกี่ยวข้องคือสีส้มครับมุมมองทางจิตวิทยาของจักระตัวนี้ก็คือความรู้สึกจินตนาการความสร้างสรรค์การผจญภัยพูดได้ง่ายๆก็คือความต้องการของจักระตัวนี้คือความสนุกครับ variety ผมจะให้ทุกท่านกลับมาเชื่อมโยงกับจักระแซครัลนะครับสวาธิสถานผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับเอาความรู้สึกทั้งหมดไปจดจ่ออยู่กับ2นิ้วใต้สะดือเป็นศูนย์รวมของพลังชีวิตของท่านณที่อย่างนั้นมีจักระสวาธิสถานตั้งอยู่และบริเวณ2นิ้วใต้สะดือนั้นคือจุดกึ่งกลางของร่างกายเป็นตัวแทนของความสนุกความรื่นเริงและความเป็นไปได้ใหม่จงรับรู้ความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นณบริเวณนั้นครับตรงนั้นแหละครับ
คือจักระความสนุกสนานและความรื่นเริงเราพูดถึงจักระตัวแรกคือโลกกายภาพความมั่นคงจักระตัวที่สองก็จะเกี่ยวข้องกับความไม่มั่นคงเท่าไหร่แล้วครับต้องการสิ่งใหม่ๆทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วถ้าคนที่มีความเข้มข้นในจักระศักดิ์สิทธิ์คนคนนั้นจะเป็นแบบไหนคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าจะมีสักกี่อาชีพครับที่ถูกนำทางโดยการจินตนาการสร้างสรรค์สร้างผลงานใหม่ๆจะมีสักกี่อาชีพกันครับหากรวมอาชีพเหล่านั้นเป็นคำเดียวคำนั้นคือศิลปินครับคนที่มีจักระศักดิ์สิทธิ์เข้มข้นนะครับเขาจะถูกนำทางโดยการเป็นศิลปินพวกเขาจะเป็นตัวแทนของความสุขความรู้สึกและความหลงใหลที่เกี่ยวโยงกับความสนุกสนานและสีสันของชีวิตมีแค่สิ่งที่น่าสนใจหรือเบื่อหน่ายเท่านั้นในชีวิตของเขาหากสิ่งไหนไม่น่าสนใจสิ่งนั้นก็คือความน่าเบื่อหน่ายนั่นเองศิลปินจะสอนให้เรารู้สึกและสัมผัสอย่างลึกซึ้งรวมถึงการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กลุ่มลักษณะนิสัยนี้สามารถปรับสมดุลได้ด้วยการลดความไม่เป็นระเบียบอารมณ์ขึ้นลงและพฤติกรรมบ่อนทำลายตัวเองพวกเขาควรหัดรักและแสดงออกถึงความรับผิดชอบในเวลาเดียวกันพูดง่ายๆครับคนที่มีจักระตัวนี้เข้มข้นเหนือตัวอื่นๆจนเกินสมดุลเขาจะเป็นคนที่หลุดโลกนั่นเองไม่อยู่กับความเป็นจริงอาจจะพยายามทำให้ตัวเองเข้าถึงจินตนาการจนละทิ้งความมั่นคงหรือความรับผิดชอบในด้านอื่นๆมันต้องจัดสมดุลครับแต่สุดท้ายแล้วความสนุกสนานหรือความวาไรตี้ในชีวิตก็ยังเป็นสิ่งที่จักระตัวนี้ต้องการอยู่เอาล่ะครับเรามาดูจักระตัวที่3มีชื่อว่าจักระสะดือ Solar Plexus ครับจักระสะดือครับชื่อดั้งเดิมก็คือมณีปุระตำแหน่งอยู่บริเวณหลังสะดือครับคืออธิบายแบบนี้แล้วกันครับจักระไม่ได้อยู่ในผิวหนังชั้นนอกนะครับแต่อยู่กึ่งกลางร่างกายของเราธาตุของจักระตัวนี้ก็คือธาตุไฟครับเหมาะสมกับบริบทของเขามากวันในสัปดาห์ก็คือวันพุธสีที่เกี่ยวข้องก็คือสีเหลืองมุมมองทางจิตวิทยาจักระสะดือจะเกี่ยวข้องกับพลังอำนาจครับเจตจำนงความทะเยอทะยานความกล้าหาญหรือแม้แต่ความโกรธสิ่งที่น่าสนใจก็คือผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสัมผัสจักระสะดือของตัวเองนะครับผมขอให้ทุกท่านจับจุดสัมผัสทั้งหมดไปบริเวณสะดือแล้วก็ถอยออกมาจากสะดือ2 นิ้วเข้าไปในร่างกายของท่านรับรู้ถึงความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นณบริเวณจักระสะดือตอนนี้เลยครับเดี๋ยวผมทำด้วยเยี่ยมครับตรงนั้นแหละครับคือจุดที่จักระสะดือกำลังตั้งอยู่คำถามก็คือจักระสะดือหากคนคนนั้นมีความเข้มข้นกับจักระตัวนี้มากแนวโน้มบุคลิกของเขาจะเป็นอย่างไรบุคลิกของเขาครับจะเป็นผู้บรรลุเป้าหมายพวกเขาถูกปกครองโดยศูนย์แห่งความตั้งมั่นซึ่งอยู่ภายในจักระสะดือเขาจะมีลักษณะของความชาญฉลาดในการคิดวิเคราะห์ติดตัวแต่บ่อยครั้งพลังงานอันเหลือล้นของเขาก็ทำให้เขาตัดสินใจพลาดเพราะต้องการผลลัพธ์เร็วๆอยากที่จะควบคุมนั่นเองลักษณะนิสัยนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นในการค้นหาและมอบความชัดเจนให้กับชีวิตของพวกเขาจะมีอำนาจในการเป็นผู้นำครับคนที่จักระตัวนี้เข้มข้นจะสื่อสารแล้วดูมีพลังสามารถให้วิสัยทัศน์ได้อันนี้คือจักระอำนาจนะครับคุณผู้ฟังได้เข้าใจจักระทั้ง3ตัวแรกไปแล้วจักระรากจักระศักดิ์สิทธิ์และจักระสะดือเราพูดถึงโลกกายภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยังมีความเป็นรูปธรรมทีนี้เรามาพูดถึงจักระ2ตัวต่อไปจะเริ่มมีความเป็นนามธรรมมากขึ้นหรือดูจับต้องไม่ได้มากขึ้นจับต้องได้น้อยลงนั่นเองจักระตัวที่4ครับจักระหัวใจชื่อดั้งเดิมก็คืออนาหตะหัวใจเป็นตัวแทนของอะไรครับทุกท่านความรักความเมตตาครับ
จักระหัวใจเป็นธาตุลมสีที่เกี่ยวข้องคือสีเขียววันในสัปดาห์คือวันพฤหัสมุมมองทางจิตวิทยาก็คืออารมณ์ความสัมพันธ์ความรักความผูกพันและการพึ่งพาคนที่มีจักระหัวใจที่เข้มข้นจะรักผู้อื่นแต่ถ้าเข้มข้นมากจนเกินไปจะเป็นการคาดหวังในผู้อื่นอยากจะควบคุมเขานั่นเองเห็นไหมครับมันมีเรื่องของการจัดสมดุลเข้ามาเกี่ยวข้องหนังสือเล่มนี้ได้เล่าเอาไว้แบบนี้ครับลักษณะของนิสัยจักระหัวใจก็คือผู้ดูแลชอบดูแลชอบเทคแคร์ผู้อื่นดูได้แบบนี้เลยครับใครที่ชอบปรนนิบัติชอบดูแลชอบเทคแคร์มันก็มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นจักระหัวใจของเขาโดดเด่นเหนือจักระอื่นๆเห็นไหมครับมันเชื่อมโยงกับลักษณะนิสัยโดยที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยผู้ดูแลแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของศูนย์กลางหัวใจรวมถึงความต้องการสร้างความใกล้ชิดนั่นเองผมอยากให้ทุกท่านครับเอาจุดสัมผัสทั้งหมดไปไว้ในบริเวณหัวใจครับจุดนี้จะสัมผัสได้ง่ายหน่อยเพราะหัวใจเขาเต้นตลอดเวลาขอให้ทุกท่านสัมผัสไปในบริเวณนั้นที่จักระหัวใจกำลังตั้งอยู่และเมื่อผมนับ5 ถึง 1ความรู้สึกเหล่านั้นจะชัดเจนมากขึ้นท่านจะสัมผัสได้ถึงจักระที่ไหลเวียนและหมุนวนอยู่ในร่างกายของท่าน5 4รับรู้ถึงจุดศูนย์กลางที่จักระหัวใจกำลังตั้งอยู่3 2 1เยี่ยมครับตรงนั้นแหละครับคือจักระหัวใจทีนี้เราพูดถึงบริเวณนี้ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องความรักความเมตตาสูงขึ้นมาอีกครับจักระคอหรือโฟลตจักระคุณผู้ฟังคิดว่าจักระคอจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับการกระทำของเราครับคอทำอะไรได้บ้างครับส่งเสียงครับจักระคอครับชื่อดั้งเดิมก็คือวิสุทธิตำแหน่งก็คือหลังคอนั่นเองอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างคอธาตุคือธาตุอากาศสีที่เกี่ยวข้องคือสีน้ำเงินวันในสัปดาห์ที่จักระคอจะเข้มแข็งมากที่สุดนะครับก็คือวันศุกร์มุมมองทางจิตวิทยาก็คือการสื่อสารการแสดงออกการเป็นตัวของตัวเองรวมไปถึงความเป็นผู้นำการแสดงวิสัยทัศน์ผมจะเอาวิธีที่ผมใช้แล้วกันครับผมเพิ่งมาสังเกตว่าทุกๆวันศุกร์จะเป็นวันที่ผมพูดได้คล่องมากแล้วสามารถสื่อสารได้อย่างมีอิทธิพลด้วยวันพุธกับวันศุกร์เพราะจักระที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและการสื่อสารจะเข้มแข็งในวันนั้นเป็นพิเศษนั่นเองทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านกลับมาสัมผัสถึงจักระคอกันก่อนนะครับตรงนี้ก็ไม่ยากครับเพราะมันอยู่บริเวณที่เริ่มสูงขึ้นขอให้ทุกท่านจับจุดจิตใจของท่านไปไว้บริเวณคอครับและขอให้ท่านรับรู้ถึงความรู้สึกณบริเวณที่จักระคอกำลังตั้งอยู่เยี่ยมครับเรามาดูลักษณะนิสัยของคนที่มีจักระคอเข้มข้นครับนักพูดได้รับการนำทางโดยศูนย์กลางแห่งการสื่อสารซึ่งอยู่ภายในจักระคอพวกเขาเป็นตัวแทนแห่งจักระการแสดงออกที่เชื่อมโลกที่แตกต่างกันต้องยอมรับครับคนที่เล่าเรื่องเก่งคนที่ใช้คำพูดเก่งจะมีอิทธิพลเสมอหากลองดูดีๆครับสงครามก็เกิดขึ้นจากผู้นำที่มีความสามารถในการสื่อสารและปลุกระดมคนสันติก็เกิดขึ้นจากผู้นำที่มีความสามารถในการมองเห็นโลกแห่งสันติแล้วสามารถสื่อสารสิ่งนั้นออกมาได้สถานการณ์ประวัติศาสตร์หลายอย่างในโลกนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากนักพูดครับคำพูดถึงได้สร้างโลกนั่นเอง
เราได้เห็นของพลังของจักระคอไปแล้วนะครับจักระหัวใจและจักระคอจะดูมีความเป็นนามธรรมแต่ถ้าสูงไปกว่านี้จะยิ่งกว่านามธรรมครับจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณจับต้องไม่ได้แต่เกี่ยวโยงกับพลังชั้นสูงจักระตัวต่อไปครับ The Third Eye จักระตาที่3ชื่อดั้งเดิมก็คืออาชญาตำแหน่งอยู่คิ้วครับระหว่างคิ้วและก็ไปอยู่ตรงจุดกึ่งกลางไม่ได้อยู่ตรงผิวสัมผัสนี้นะครับอยู่ข้างในธาตุก็คือแสงครับสีที่เกี่ยวข้องคือสีม่วงวันในสัปดาห์คือวันเสาร์มุมมองทางจิตวิทยาของจักระตาที่3ก็คือสติปัญญาความชัดเจนการอย่างรู้ระเบียบทางการคิดการอยากรู้อยากเห็นคนที่มีจักระตาที่3เข้มข้นนะครับจะชอบตั้งคำถามจะชอบคิดจะชอบขบคิดเชิงปรัชญาชอบตั้งคำถามที่คนรู้สึกว่ามันตอบยากเหลือเกินนักคิดชอบทำอะไรแบบนั้นครับเรามาดูกันว่าแล้วบุคลิกลักษณะนิสัยของนักคิดเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นผมขอให้ทุกท่านจับจุดทั้งหมดไปไว้บริเวณระหว่างคิ้วครับที่จักระตาที่3กำลังตั้งอยู่และเมื่อผมนับ5ถึง1ความรู้สึกทั้งหมดจะไหลรวมไปอยู่ณบริเวณจักระตาที่3 5 4รับรู้ถึงความรู้สึกที่กำลังหลอมรวมอยู่ในจักระตาที่3 3 2 1เยี่ยมครับบริเวณนั้นแหละครับคือจักระตาที่3ลักษณะนิสัยก็คือนักคิดครับนักคิดได้รับการนำทางโดยศูนย์กลางแห่งสติปัญญาซึ่งอยู่ภายในจักระตาที่3เขาจะชอบสังเกตเขาจะไม่ค่อยพูดเขาจะแสดงให้เห็นถึงความสุดยอดที่ได้จากการคิดอย่างลึกซึ้งนั่นเองนักวิทยาศาสตร์ก็มีหลายท่านนะครับที่จักระตาที่3เข้มข้นกว่าตัวอื่นๆต่อไปเรามาดูจักระตัวสุดท้ายครับจักระมงกุฎหรือสหัสลาละตำแหน่งอยู่กลางกระหม่อมอยู่ในสมองธาตุก็คือจักรวาลแสงบริสุทธิ์และแหล่งกำเนิดของสรรพสิ่งสีที่เกี่ยวข้องคือสีม่วงและสีขาววันในสัปดาห์คือวันอาทิตย์มุมมองทางจิตวิทยาก็คือจักระมงกุฎครับจะเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณการทำสมาธิการเหนือสามัญสำนึกการเวลาอันไม่สิ้นสุดการไม่ยึดติดธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์นี่คือจักระจิตวิญญาณครับจักระมงกุฎเห็นไหมครับยิ่งจักระสูงยิ่งห่างไกลจากโลกกายภาพมากขึ้นเท่านั้นทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองมาสัมผัสกันว่าจักระมงกุฎอยู่ตรงไหนผมขอให้ทุกท่านครับปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดไปรวมอยู่ณบริเวณยอดศีรษะที่กึ่งกลางศีรษะของท่านหน้าที่อย่างนั้นมีจักระมงกุฎตั้งอยู่และผมขอให้ความรู้สึกนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกให้ความรู้สึกทั้งหมดไปรวมอยู่ณบริเวณนั้นเลยครับเยี่ยมครับทุกท่านว่ามหัศจรรย์ไหมครับเราสามารถเอาความรู้สึกทั้งหมดไปจับจุดไหนก็ได้จักระไหนก็ได้แล้วการที่เราไปจับจุดสัมผัสเหล่านั้นแหละครับคือการเติมพลังงานให้กับแต่ละจักระเรามาดูลักษณะนิสัยของคนที่จักระมงกุฎเข้มข้นครับโยคีโยคีถูกปกครองโดยศูนย์กลางทางจิตวิญญาณพวกเขาเป็นตัวแทนของจักระเหนือสามัญสำนึกที่เชื่อมต่อระหว่างมนุษย์และความเป็นอนันต์เหนือโลกของแบบที่มีอยู่เพียงชั่วคราวชีวิตนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าการละเล่นของจิตวิญญาณสำหรับโยคีบทบาทของพวกเขาคือการหลุดพ้นจากพันธะทางโลกเพื่อกลับคืนสู่บ้านอันแท้จริงโยคีจึงสนับสนุนให้เราหยุดพักและก้าวออกมาจากสนามแข่งขันเข้าสู่สมาธิและความเงียบสงบแห่งชีวิตครับ
ดังนั้นคนที่จักระมงกุฎเข้มข้นเขาจะแสวงหาการเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งนั่นเองและผมเชื่อว่าแต่ละจักระที่ผมพูดมาเราอาจจะนึกตัวแทนของใครบางคนออกทีนี้แหละครับหากเรามาพูดถึงความต้องการทางกายภาพคนที่จักระรากเข้มข้นต้องการความมั่นคงจักระศักดิ์สิทธิ์ต้องการความสนุกจักระสะดือต้องการอำนาจจักระหัวใจต้องการความรักความเมตตาจักระคอต้องการแสดงออกจักระตาที่สามต้องการความกระจ่างทางปัญญาในขณะที่จักระมงกุฎต้องการเชื่อมกับจิตวิญญาณและเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งเหนือการเวลานี่คือทฤษฎีที่สำคัญมากครับทีนี้ในแต่ละคนจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเราจะมีจักระที่เข้มข้นแตกต่างกันไปแต่เราจะเข้มข้นเพียงแค่จักระตัวเดียวไม่ได้ครับเพราะมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดียกตัวอย่างหากผมเป็นคนที่จักระมงกุฎเข้มข้นมากเลยแต่จักระอื่นๆไม่มีเลยผมจะเป็นคนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ครับผมจะสื่อสารไม่รู้เรื่องด้วยผมจะไม่ทำงานเพราะผมอยากจะปลีกวิเวกผมไม่สนใจความหรูหราผมไม่สนใจชื่อเสียงก็จริงแต่ผมก็ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเพราะผมหลุดจากโลกกายภาพนั่นเองครับดังนั้นมนุษย์แต่ละคนจะมีอยู่3จักระที่โดดเด่นครับจักระตัวแรกคือจักระหลักจักระตัวที่2คือจักระรองและจักระตัวที่3คือจักระสนับสนุนผมเลยอยากให้ทุกท่านลองทายกับตัวเองเล่นๆนะครับจักระหลักของท่านคืออะไรอะไรที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่ามันโดดเด่นมากเลยเจ้าลักษณะนิสัยนี้สมมติคนคนหนึ่งครับเป็นคนที่ชอบแสวงหาอำนาจมากเลยอยากจะไต่เต้าอยากที่จะได้รับการยอมรับก็มีความเป็นไปได้ว่าจักระสะดือของเขาคือจักระหลักและในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนพูดเก่งเขาสื่อสารได้ดีมากเลยจักระรองของเขาก็อาจจะเป็นจักระคอแล้วเขาก็มาค้นพบอีกว่าแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ชอบความสนุกชอบความตื่นเต้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจักระสนับสนุนของเขาก็คือจักระศักดิ์สิทธิ์อันนี้ลองค้นหาเล่นๆดูได้ครับถามว่าเรามีวิธีดูแบบชัดเจนเลยหรือไม่มีครับแต่เราจะยังไม่พูดถึงในเอพิโซดนี้เพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวมากเอาล่ะครับผมจะให้คุณผู้ฟังลองทำตามนี้แล้วกันครับจักระทั้ง7เปรียบเสมือนมิติของชีวิตที่เราต้องสร้างสมดุลหากตัวใดตัวหนึ่งเสียสมดุลไปมันก็จะมีผลเสียทีนี้เราก็จะเกิดคำถามและถ้าหากเราอยากจะสมดุลจักระทั้ง7ตัวนี้ให้ดีในแต่ละวันเลยมีวิธีการอะไรบ้างผมได้ใบ้เอาไว้ในตอนที่เล่าถึงข้อมูลแต่ละจักระแล้วครับจักระวันจันทร์คือจักระอะไรครับจักระรากถูกต้องไหมครับหากใน1สัปดาห์คุณทำตามนี้จักระแต่ละตัวจะถูกใช้อย่างเต็มที่และจะเกิดสมดุลทันทีครับวันจันทร์ขอให้คุณเน้นและเข้มงวดในเรื่องของความมั่นคงและการจัดระเบียบชีวิตยกตัวอย่างวันจันทร์เวลาผมทำงานผมจะใส่สูทครับและเข้มงวดกับการจัดบ้านเข้มงวดกับกิจวัตรมากๆเพราะเป็นการเติมพลังให้จักระรากไม่ใช่ว่าวันอื่นๆไม่ทำนะครับวันอื่นก็ทำครับแต่อาจจะไม่ได้เข้มงวดเท่ากับวันจันทร์วันอังคารจักระศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการสนุกเขาต้องการผจญภัยและลองทำสิ่งใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมอาจจะเริ่มลองออกไปทำอะไรใหม่ๆบ้างการอ่านหนังสืออาจจะไม่ใช่กิจวัตรใหม่สำหรับผมแล้วครับอาจจะเป็นการไปกินข้าวร้านใหม่ๆฟังเพลงใหม่ๆไปสถานที่ใหม่ๆผมทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้จักระความสนุกหรือจักระศักดิ์สิทธิ์ได้รับพลังวันพุธจักระสะดือจักระแห่งพลังอำนาจสำหรับวันนี้ผมจะใช้โอกาสเหล่านี้ครับไปกับการเทรนนิ่งการสัมมนาการโค้ชเพื่อดึงศักยภาพคน
ราะวันนี้เป็นวันที่ผมมีอำนาจผมสามารถทำให้คนเชื่อมั่นสิ่งที่ผมสื่อสารออกไปได้รวมไปถึงการช่วยให้คนมองเห็นวิสัยทัศน์เพราะวันนี้ผมมีพลังมากเลยวันพฤหัสครับความรักความเมตตาจักระอนาหตะทำงานครับวันนี้ผมก็จะเริ่มใส่ใจผู้อื่นและรับฟังผู้คนมากเป็นพิเศษครับเพราะเพื่อที่จะเติมพลังให้จักระอนาหตะวันศุกร์จักระคอการสื่อสารการพูดการแสดงตัวตนวันศุกร์นี่ครับผมจะเตรียมเนื้อหาที่โหดๆเนื้อหาที่มันหนักมาทำรายการวันศุกร์โดยเฉพาะเลยส่วนวันเสาร์ครับจักระตาที่3การคิดผมก็จะใช้กับการวางแผนการคิดแล้วก็การเรียนส่วนวันอาทิตย์ครับวันพักเลยครับจักระจิตวิญญาณชอบความสงบได้ครับไม่ต้องทำอะไรอยู่กับความสงบทำสมาธิปิดโทรศัพท์ปิดโซเชียลมีเดียพยายามพบเจอคนให้น้อยที่สุดออกจากโลกภายนอกและสิ่งรบกวนคุณผู้ฟังลองเอาทริคนี้ไปใช้ก็ได้นะครับและมันเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมและผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังทำท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องสมดุลชีวิตเท่าผู้อื่นครับสมดุลชีวิตท่านจะดีมากทำตามนี้ในแต่ละวันครับและนี่ก็คือทฤษฎีเรื่องของ The Seven จักระที่ผมนำมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าในปีนี้เราจะได้ทำความเข้าใจเรื่องของจักระกันมากขึ้นแน่นอนเพราะเราพูดถึงจิตวิญญาณกันบ่อยมากเราพูดถึงอภิจิตเราพูดถึงเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์ในปีที่แล้วและแน่นอนว่าความรู้มีไม่สิ้นสุดครับนั่นคือเหตุผลที่ The Library ถูกสร้างขึ้นมาเรากำลังสร้างโลกแห่งการเรียนรู้เรากำลังสร้างโลกใหม่ไปด้วยกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้เข้มข้นมากกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ครับเรามีทั้งตำราความสำเร็จรวมไปถึงตำราจิตวิทยาและแน่นอนว่าเราอัปเดตตอนใหม่ทุกๆไตรมาสครับสิ่งที่ท่านซื้อไปไม่ใช่คอนเทนต์แต่ท่านกำลังซื้ออิสรภาพและความมั่นคงในชีวิตกับท่านเพราะเมื่อเรามีความรู้เพิ่มขึ้นเราจะเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ในชีวิตและนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งเช่นกันที่พวกเราทุกคนมาเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับและสำหรับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนวันนี้สนุกมากครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line @amyours.bkk